ลองนึกถึงตอนที่คุณล้มตัวลงนอนในตอนกลางคืนห้องมืดสนิทร่างกายของคุณเหนื่อยล้าและควรจะพักผ่อนแต่คุณกลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูเรื่องราวน่าปวดหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมคุณถึงหยุดทำแบบนั้นไม่ได้คุณอาจจะคิดว่าคุณแค่จัดการเวลาไม่ดีหรือคิดว่าคุณเป็นคนคิดมากไปเองแต่วิทยาศาสตร์มีคำตอบที่น่าตกใจกว่านั้นความจริงก็คือสมองของคุณกำลังเสพติดความเครียด ใช่ คุณฟังไม่ผิด อวัยวะที่ฉลาดที่สุดในร่างกายกำลังหลอกให้คุณจมอยู่กับความกังวล เพื่ออะไร ย้อนกลับไปเมื่อ200,000 ปีก่อนบนทุ่งหญ้าสวรรณาอันกว้างใหญ่ บรรพบุรุษของคุณไม่ได้ใช้ชีวิตสบายๆแบบทุกวันนี้ ทุกย่างก้าวคือความเป็นและความตาย เสียงกิ่งไม้หักเพียงนิดเดียวอาจหมายถึงเสือเขี้ยวดาบที่กำลังซุ่มซ่อนอยู่ ในโลกยุคนั้นใครที่ผ่อนคลายเกินไปมักจะอายุสั้น ส่วนคนที่หวาดระแวงและตื่นตัวตลอดเวลาคือคนที่รอดชีวิตมาสืบสายเลือดจนถึงตัวคุณ สมมุติว่าบรรพบุรุษของคุณชื่อออกเป็นคนมองโลกในแง่ดีออกเห็นพุ่มไม้สั่นและคิดว่าคงเป็นแค่ลมพัด ส่วนอุกเพื่อนของออกเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายและขี้ระแวง อุกเห็นพุ่มไม้สั่นและคิดว่าเสือแน่ๆแล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิต ถ้าพุ่มไม้นั้นสั่นเพราะลมออกก็แค่ได้ยืนนิ่งๆ ส่วนอุกก็แค่เหนื่อยฟรี แต่ถ้าพุ่มไม้นั้นคือเสือจริงๆออกจะกลายเป็นอาหารเย็น ส่วนอุกจะมีชีวิตรอดกลับไปที่ถ้ำคุณคิดว่าคุณคือลูกหลานของใคร ใช่ คุณคือลูกหลานของอุก คนที่ขี้ระแวงและตื่นตระหนกกับทุกสิ่ง คุณสืบทอดระบบเตือนภัยที่สมบูรณ์แบบนี้มาโดยตรง แต่ปัญหาก็คือโลกเปลี่ยนไปแล้วแต่สมองของคุณยังเป็นก้อนเนื้อก้อนเดิม ดร. โรเบิร์ต ซาโพรสกี้นักประสาทชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ใช้เวลาหลายปีศึกษาเรื่องความเครียดในสัตว์ เขาพบว่าม้าลายในป่าจะเครียดสุดขีดเฉพาะตอนที่มันกำลังถูกสิงโตวิ่งไล่ล่าเท่านั้น แต่เมื่อมันหนีรอดมาได้ มันจะหยุดเครียดและกลับไปกินหญ้าอย่างสงบภายในเวลาไม่กี่นาที ระบบเตือนภัยของมันทำงานเฉพาะตอนที่มีภัยคุกคามอยู่ตรงหน้า แต่มนุษย์อย่างคุณกลับต่างออกไป ทำไมม้าลายถึงไม่เป็นโรคกระเพาะจากความเครียด แต่คุณกลับเป็น คำตอบก็คือ คุณมีความสามารถในการจินตนาการถึงภัยคุกคามที่ยังไม่เกิดขึ้น อีเมลจากเจ้านายที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน ยอดเงินในบัญชีที่อาจจะไม่พอในเดือนหน้า คอมเมนต์แย่ๆในโซเชียลมีเดีย สมองของคุณแยกไม่ออกระหว่างสิงโตที่กำลังจะกระโจนใส่กับอีเมลทวงงานตอน4 ทุ่ม สารเคมีแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนถูกหลั่งออกมาท่วมร่างกายของคุณเหมือนกันเป๊ะ แล้วทำไมสมองถึงเสพติดอาการแบบนี้ ทำไมคุณถึงพยายามหาเรื่องเครียดใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา ดร. แอนนา เลมคีจิตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านการเสพติดอธิบายว่า สมองของคุณทำงานเหมือนตาชั่ง ข้างหนึ่งคือความสุข อีกข้างหนึ่งคือความเจ็บปวดและความเครียด เมื่อคุณเจอเรื่องเครียด ตาช่างจะเอียงไปข้างความเจ็บปวด และเพื่อรักษาสมดุล สมองของคุณจะพยายามสร้างสารแห่งความสุขอย่างโดพามีนขึ้นมาเพื่อถ่วงน้ำหนักกลับ นี่คือกลไกการเอาชีวิตรอดที่ล้ำลึกมาก ทุกครั้งที่คุณรอดพ้นจากภัยคุกคาม สมองจะให้รางวัลคุณเป็นความรู้สึกโล่งใจและพึงพอใจ แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเครียดระดับต่ำแต่เกิดขึ้นตลอดเวลา คุณเปิดรับข่าวร้ายในหน้าฟีดข่าว คุณรู้สึกเครียด ตาช่างเอียง สมองหลั่งโดพามีนออกมาเล็กน้อยเพื่อปลอบประโลม คุณรู้สึกดีขึ้นชั่วขณะ แล้วคุณก็เลื่อนนิ้วดูข่าวร้ายต่อไป คุณกำลังกดปุ่มจ่ายสารเคมีแห่งความสุขให้ตัวเองผ่านความเครียด โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมการบ่นเรื่องงานหรือการนินทาถึงทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในระยะสั้น นั่นเพราะสมองของคุณกำลังให้รางวัลที่คุณระบุภัยคุกคามได้สำเร็จ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีอีกกลไกหนึ่งที่ขังคุณไว้ในลูปนี้ ดร. จัสสัน บรูเออร์นักประสาทวิทยาผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเปลี่ยนพฤติกรรม พบว่าความกังวลทำงานเหมือนวงจรการเสพติดทุกประการ สิ่งกระตุ้น พฤติกรรม และรางวัล สิ่งกระตุ้นคือความรู้สึกไม่แน่นอนในชีวิต พฤติกรรมคือการคิดกังวลหรือไถหน้าจอหาข้อมูล และรางวัลก็คือ การที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังทำอะไรสักอย่างเพื่อรับมือกับปัญหานั้น แม้ว่าในความเป็นจริง
การนอนกังวลอยู่บนเตียงจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยก็ตาม แต่สมองของคุณถูกหลอกไปแล้วว่าการเครียดคือการปกป้องตัวเอง การหยุดเครียดแปลว่าคุณกำลังลดการระวังตัว และนั่นอาจทำให้คุณตกอยู่ในอันตราย การวิตกกังวลคือความพยายามบิดเบี้ยวของสมองในการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สมองของคุณเกลียดความไม่แน่นอนที่สุด มันยอมรับฟังข่าวร้ายที่ชัดเจนดีกว่าการต้องอยู่ในความสับสนและไม่รู้ชะตากรรม นี่คือเหตุผลที่เวลาที่คุณไปเที่ยว พักผ่อนและพยายามผ่อนคลาย ในช่วงวันแรกๆ คุณจะรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างประหลาด คุณจะรู้สึกเหมือนลืมทำอะไรบางอย่าง สมองของคุณกำลังร้องเตือนว่าอย่าเพิ่งผ่อนคลาย มันอันตราย กลับไปกังวลเดี๋ยวนี้ คุณกำลังทำสงครามกับวิวัฒนาการ 200,000 ปีในหัวของคุณเอง คุณใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคดิจิตอลด้วยฮาร์ดแวร์ของมนุษย์ถ้ำฮาร์ดแวร์ที่ออกแบบมาให้มองหาแง่ร้ายที่สุดเสมอ เพื่อรับประกันว่าคุณจะมีชีวิตรอดไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ความจริงก็คือคุณไม่ได้อยู่ในป่าอีกต่อไปแล้ว ไม่มีเสือเขี้ยวดาบซ่อนอยู่ในห้องนอนของคุณ อีเมลเจ้านายไม่ได้มีเขี้ยวเล็บที่จะมาขย้ำคอคุณ คุณอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างฮาร์ดแวร์ในหัวตัวเองไม่ได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณตอบสนองต่อมันได้ แค่เพียงคุณตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก ครั้งต่อไปที่คุณล้มตัวลงนอนในตอนกลางคืน ห้องมืดสนิท ร่างกายของคุณเหนื่อยล้า และคุณกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเสพติดความกังวลอีกครั้ง ลองหยุดสักนิด และบอกกับสมองโบราณของคุณเบาๆว่า คุณปลอดภัยแล้ว